เกือบดึงบ่ขึ้นเลยอย่าดิ้นล่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นเอาดิ้นไปแล้วเงียบง่ายมันยังง่ายป่าเฮ้ยสดชื่นนะอากาศกลางทะเลนี่อากาศดีนะแกโอ้ยไม่ไหวละเมาคืนเบียร์เฮ้ยเฮาคือกันไว้หมอเมาคืนไว้เมืองมันที่ทอดตะเกียบไว้ LA นี่โอ้ยยางก็เมาอยู่ก็มองก็เมาโอ้ยมันคือเมาดีจ้ะเนาะเบื่อเฮ้ยนี่จะทำมาเถาห้านี่ไหมนี่มาหักใส่กันน้อยเต๋ซะเนาะอ่อนแดดเลยบ่ไหวเลยเฮ้ยเมื่อยหากเมิดมือเมื่อใดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินข้าวยังก็กินข้าวดิเข้ามาเลยโอ้ยนั่งดีๆเอาไม่ถอ้วนไปแล้วไม่ถอ้วนเอาเล่นอย่างไม่ถอ้วนลูกมาแม่ว้ายนี่ไม่ถอ้วนเนี่ยว่ามานอนยังขวางทางก็ยังเอากินไปก็กินมาเอาโคโดเขาเลยเอาโอ้ยน้องไม่ถอ้วนนี่เว้ยโอ้ยดีๆแน่จัดการแจกไว้ซ่อนจานใส่ซุปมาตักไว้ฮับไว้แซ่บเนาะแม่ละแซ่บอยู่แต่ว่ามันกิ่งไปกิ่งมาเนี่ยที่ละแม่นอนนี่เด้หนูไปกินข้าวก่อนสิกินข้าวบ่มานั่งหนีมานั่งจะนั่งมือนิ่มให้กินซะดูความงามของเธอเฮ็ดให้เฮาอดข้าวกินไม่อิ่มเด้อเราเคยสิไปเป็นล่มตายทั้งนอกดอกหิวข้าวมึงจะเห็นเลยนะแล้วเขาคนเสียใจงอนมาเนี่ยข้าวแต้มเลย42 ดอกบักหากินหัวมึงไงกินกูจนหมดเลยบักลูกเต๋าเนี่ยที่รักเจอผมขอความรักโอ้เป็นไงครับเป็นยังไงเงินหมดเอาแล้วนะเอามาเล่นกันต่อก็ได้มาดีกันยิดที่มันรวดไล่กูเสียย้อนกูไล่ตานี่แหละเสร็จเฮานี่ถุงหอยข้อแสดงเป็นถุงเงินเฮ้ยโอ้โหบักหลายเล่นไปอีกตั้งดนเฮ้ยเรียบร้อยนะอ่านว่าเรียบร้อยกินเรียบร้อยอ่านว่ากินเรียบร้อยกูเลยน้ำค่อยว่ามาเล่นดีกว่าดอกเนาะเดี๋ยวเจ้าสีมาถูกโตจะข่อยมึงเล่นกับกูเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่ต้องเล่นไฮโลเล่นไพ่เว้ยบักไฮโลนี่เอามันหนีไปไกลๆมาไพ่มาเลยทอดเต๋ากูสูงมาเลยไฮโลดีกว่าแม่เป็นเสื้อขาดถุงใส่เงิน
คนหลอย มาเลยฮะแจกมาแม่ เดี๋ยวสับคน มึงสับไปหรือสับบักฮูมันน่ะข้ามึงเอ้ยโอ้ยลวดไล่เบิ่งกรีดกัน เห็นบอกมึงกรีดอ่ะ เอา กรีดคนละกองเลยบ่แล้วมันที่เขาจังไหนล่ะ พยาหัวมันเอาไว้เอาตัด กูตัดตัวตัดออกคอยตัดใส่ขึ้น โอ้ยกวนตีนเนาะ แจกให้ก่อนล่ะฮะ แจกคอยเอาแจกพุ่นต้อไว้แล้วก็แจกเจ้าบัดนี้โอ้ยมึงจะลวดไล่อย่าแกล้งเฮ็ดบ่เป็นหลายมาเปิดเบิ่งไพ่กูจะเตะซะเนาะแจกเร็วๆเดี๋ยวยังนี่เร็วแจกไว้อยู่ไว้คนนั้นเนี่ยคนเสียใจฮ้อนเร็วเอามันเร็วโพดเกกูเกไปอีกนี่ฉันไปใส่ไปเบิ่งเกบีอีกตัวนึงกูหมดแล้วเว้ยหมดบ่ปืนก็ได้นะปืนบ่เอาก็ได้เอาไปเลยฉันกูเกหมดนี่เลยเอากูเบิ่งแล้วกูเกนำนี่เด้อเกหมดกันนี่เด้อโอ้ยเสียมันอีกโอ้ยไพ่ก็เสียให้โลกก็เสียยาเด้อยาเสียแล้วยาพานยิ่งดังแตกเลยยายึกรอดดากยิ่งได้เลยยาเด้อยาขอบคุณเด้อมื้อหน้าสิมากินไหมไปก็ได้หมูเด้อโอ้ยแม่เอิ้นกูบ่หมูโอ้ยแม่เอ้ยมานี่ดูไว้มันหัวข่อยเด้อมันเกี่ยวหยังเนี่ยกูศูนย์กูเสีย2อย่างเลยกูศูนย์โอ้ยบ่ไหวนะกินมาหลายโพดกินแล้วก็เมาคืนที่บัดนี้มันก็สิหากที่บัดนี้เนาะโอ้ยบ่ไหวแล้วก็สินอนที่บัดนี้เนาะโอ้ยนอนก่อนเด้อโอ้ยมันก็สิหากแล้วโอ้ยปุ่นท้องโอ้ยท้องห้านี่สิมาหักที่หมวกโอ้ยนี่มันยุ่งเนาะคนยังสินับเงินอยู่มันยุ่งหายเว้ยยังทุกข์ยังซ้ำแม่ก็บ่สบายเงินก็มาหายไปยังเกาะเงินเสียค่ะเงินเสียมันมีเงินยังค่ะขึ้นฟังไปก็บ่มีเงินรักษาแม่ลำบากใจสงสัยที่ต้องขายตัวขายตัววะอย่าขายเลยเอาไปหมดแล้วกูจะกินยังวะเอาไว้จังหน่อยก็ได้เว้ยเอามันเป็นแบ่งให้เพิ่นเอาเหรียญไว้บ่พอนะแต่ว่าสร้างแต่ว่าเอาแบ่งมาไว้น้ำมันจักแบ่งดีกว่าเว้ยแล้วก็เอาเหรียญนำเหรียญกับแบ่งเอาคำนี้พ่อโอ้บักนี่รวมกระเป๋ามีมารยาทด้วยสองใบ2แบ่งเก็บไว้โหมีแบ่งนำผมไปได้ครับเด้อเอ้ยดวงใจดวงหยังก็สิไปใส่ล่วงกระเป๋าเขาเรามีดวงใจบ่ฮะล่วงอีหยังล่วงจังไหนก็มึงล่วงขึ้นมาเทื่อนึงมึงเอาเหรียญล่วงขึ้นมาเทื่อนึงเอาแบงค์เขาล่วงกระเป๋าคุณบ่ค่ะแม่นค่ะตอนนี้เขาล่วงเงินนั่นอยู่เท่าไหร่นั่นเบิ่งดูฮะเขาล่วงมาตัดใส่ไปจากแม่แต่ว่าเงินนี่มาโอ้ยแสดงว่าคุณเอากลับมาคืนให้หยังก็เขาเอามาคืนให้ฉันค่ะโอ้เป็นหยังวะโอ้ยกูงงโอ้ยงงไกลตาแตกเลยโอ้ยขอบคุณค่ะบ่เป็นหยังครับเอาขึ้นไปเถอะบ่เอาเก็บไว้ขึ้นฟังสิบ่ต้องขายโตเนาะครับดีใจครับบ่ต้องเสียใจบ่ต้องดีใจหยังดอกบ่ต้องห้องให้ชีวิตต้องมีการต่อสู้เฮ้ยเห็นแล้วเว้ยนอนนะพูดหน่อยอิสรภาพเห็นบ่นะอนุสาวรีย์อิสรภาพพูดน่ะเห็นบ่ใช่ปะพูดน่ะยืนเจ้งเพลงอยู่พูดน่ะสันติภาพฮอดแล้วเดี๋ยวเข้าแถวเรียงคิวตามเบอร์ตามระดับใดลงไปให้เป็นระเบียบอย่าวุ่นวายจุนจ้านเดี๋ยวยับไปยับเข้าไปจะแย่ออกมาทำเป็นแถวเป็นหยังวะทำเป็นแถวไว้มึงดู2 คนเดี๋ยวมาก่อนเอามาเร็วขึ้นบกไปเลยโชคดีด้วยค่ะครับโชคดีครับเราก็ตายคงสิได้พ่อกัน
บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ ครับขอให้หายวันหายขึ้นคุณยาย เป็นไง ไปแล้วอ้าวเห็นปะแมนมาเอามาโตยืนฝันกลางเว้นบ่ไปเดี๋ยวนี้ฮะเอาแม่เอาบัตรมาขึ้นท่าแม่ ครับขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยได้เฮ็ดเดียงแฮเว้ยเฮ้ยวาสนา วาสนาหำ เฮ้ยได้ฟันเข่าแซ่บๆแล้วกูมานี่เฮ้ยมีเงินหลายปะนี่ใส่ปัตตาคารก็นะเฮ้ยเล็ดชัดโทรล่องนี่วะโอ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยเบิ่ง อ๋อแล้วกินซุป เฮ้ยเบิ่ง อ๋อหัวเราหยิก เฮ้ยมึงเบิ่งหัว ก็หัวกับมีผมหยิกกันเด้ โอ้ยบักหากินหัวมึงเอ้ยกูบอกว่าหัวมึงน่ะมันมีหมวก ก็มีหมวกกับแมนใช่ปะ ยังเอาขึ้นมาใส่ถอดหมวกนั่นอยู่ในร้านน่ะนะ เอาถอดหมวกมันจังไหนวะ บอกให้ถอดหมวกบักหาเนี่ยมึงเจ้าดิมึงบอกว่าถอดหมวกมึงออกอยู่ในห้านห้ามใส่หมวก โอ้ในห้านเนี่ยหมวกเนี่ยนะหมวกนี่ใส่อยู่ในห้านบ่ได้นะคันเขาใส่ยังสิบ่ได้นะ มึงใส่ยังเนาะ บ่ได้ใส่ดอกก็เฮ็ดเต้นเล่น มึงแน่ยังสิใส่บ่ บ่หอยไว้โอ้ยเนาะจะแม่นก็ได้ สั่งมา เอาสิก็แล้วกัน เอาอย่างเบิ่งให้มันถือทางเนี่ย เอาที่มันแซ่บๆนะยาวๆคืออีหยังอะ ขนมปัง แล้วก็หมูสับเด้อ มาฆ่านี่สั่งขี้มูกอยู่ตกใจเอาแมงวัน เข้าตาค่อย เอาซ่อนเอาน้ำซ่าเอาขนมปังแดกซะ เมาไปแซ่บเลยเฮ้ยโอ้ยมันหยังเนาะฮ้อน โอ้ยห้อนก็ห้องแห้งตกใจเบิดว่ามันไฟไหม้บ้านเว้ยโอ้ยเนาะจะแม่นมันหยังอีกเนาะนี่เนาะเฮ้ยเอามันหยังกินบ่ได้น่ะ เอามันขึ้นตอนหน่อยๆขึ้นยำหลายแท้เอามันเป็นจังไดมันไปใครในปากบอกขึ้นยำบ่เศร้าโอ้ยเว้ย โอ้ยกินเป็นตะหากโอ้ยสกปรกโอ้ยกูสิหากแกกินแบบนี้แบบโอ้ยอ๋อฮะคุณโอ้ย1 ปีเต็มๆเพราะว่าได้พ่อกันโอ้ยโชคดีเส้นนั่งมานั่งเฮ็ดหยังอยู่เนี่ยฮะนั่งเฮ็ดหยังนั่งเล่นค่ะอ๋อร้านอาหารมานั่งเล่นจังใดคือมื้อเอ้าโอ้ยโอ้เข้าใจ แต่งงานละดิแต่ว่าอย่าไปคิดมันเลยกินซะก่อนเถอะค่ะขอบคุณค่ะคือว่าบ่หิวนะบ่ค่ะหิวรอดเดี๋ยวสิสั่งให้แบบนี้แซ่บดีเด้บ่อยมานี่ดูไม่ยัง แน่ทาใหญ่อีก เฮ้ยบอยโอ้โทษมึงกล้าทุบกูบอกฮะเอายัง ให้คุณผู้หญิงแบบนี้1 สุด ก็เท่านั้นล่ะกวนตีน มึงน่ะกวนตีน ดีใจที่ได้พ่อครับคือว่าสิบ่ได้พ่ออีกแล้วโอ้ย สอกลงไปจุ่มให้หอมอ้วก20ครับนี่มัน10เดียวครับ20ครับ20เหรียญมีเท่านั้นละเว้ย20เหรียญครับ20เหรียญมีเท่านั้นเจ้านายครับมันกิน20จ่าย10ครับเนี่ยอ๋อเฮ้ยแผนกตี จัดการเอาไป20จ่าย10โอ้ยยังขี้สวยเนี่ย20จ่าย20 บ่มี จ่าย
20บ่มีมาคนอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมายุ่งบ่ฮะเฮ้ยจัดนี่โอ้ยตีปากผู้จัดการโอ้ยนี่นะ นี่นะมึงกินยุ่งบ่ลุ่มทั้งมือทั้งตีนใส่เข้าไปนี่แถมอีกเอาไปชิมหน้าบ้านเลยแล้วเขา โอ้ยเมื่อยเว้ยเตะคนบ่สู่นี่เมื่อยหลายแม่มันบ่เข็ดบ่หลาบพวกนี่ฮะขอโทษครับเป็นหยังครับมันกิน20จ่าย10เขาได้เหยียบมันโอ้ติครับโอ้มันหยังคะอ๋อกิน20จ่าย10ได้เหยียบโอ้สั่งมา4 2 3จาน1ซ่า2 3ปัง4กินแต่ว่ามี10จ่าย10จะว่าจะกินเฮามีพ่อบ่บัตตานีเฮ้ยมีหยังคะคือถงส่งขาดเป็นหยังมีอีกบ่ตัวใดกินบ่มีเงินน่ะสิได้เหยียบออกกำลังกายเฮ้ยับโป่งโอ้ยมึงยังกินซ้อมไม่เล่นเฮ้ยเก็บเงินยังเงินยังเก็บกินไม่ต้องแล้วเอากาแฟมาถ้วยนึงกาแฟเหรอมา2ถ้วยก็ได้โอ้ยเหรียญนี่เก็บได้ดีเว้ยอย่างมามีโศกเว้ยได้เหรียญไผกระโบหูแม่เห็ดเหียไว้ก็ได้เก็บได้แล้วเฮียต่อแม่นยังครับกินกาแฟครับลุงครับมันไปใส่วะมันมันล่องหนหายตัววะนี่แม่ลุงเก็บเหรียญบนไหนลุงคือเหี่ยวไอ้นมปังโอ้ยมีขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเงินทอนลุงได้กินกาแฟปีนะมื้อนี้นะโอ้ยโชคดีเหรียญไม่หยังบอกว่าหยังจะเล่นม้วนไม่ยังฮะไม่หยังนะครับไม่หยังดอกจะมาอีหยังมึงเห็นหยังมาแมมไม่นี่หยังวะฮะบอกกันนี่มึงเป็นบ้าบ่ไม่หยังจังฟ้าบ่น่ะฮะแปลกไว้มันหยังอีกล่ะพวกสายเกือบกับสายเกือบงาดนตรีอย่างว่าโอ้ยบักอันนี้แม่เฮ็ดกูเสียประสาทเด้อกูจิใส่มันนะบ่แม่นนะครับเส้นสายรองเท้ามันรูดนี่มัดละมัดสายรองเท้าครับมัดแล้วเรียบร้อยแม่นหยังวะโยฮันน่ะบ่มีหยังนี่ว่ะแต่ยังว่ามัดสายรองเท้าเก็บเงินเว้ยจะเป็นหนุ่มกับแขกโอ้อะจ่ายโอ้มึงคือเก่งแท้เอาเงินเก๋มาจ่ายเงินหยังสุดเลยบ่หำเฮ็ดมากับมือบ่เนี่ยมึงบ่ต้องไหว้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 มึงเฮ็ดมากับมือมีเหรียญใหม่บ่มีมึงตายเด้จ่ายมาเดี๋ยวเอาจังซี่ซะไปเอากาแฟกาแฟไม่เคยนึงไปอีกถ้วยนึงบ่ยังคือกินหลายแต่โอ้ยเข้าตากรรมการพ่อเพชรในตมสร้างเผือกโอ้ยตรงสเปคสเปครวยแล้ววันดีครับผมขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตนางน้ำแหน่
โอ้ยสวัสดีครับอันนี้เป็นแฟนคุณแม่นบอกครับหรือจังไหนแต่ว่าเขาโทษกับบอถามถึงขอนั่นกันเลยครับแต่ว่าคุณผู้หญิงนี่เขาตาผมเหลือเกินครับผมเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังนะครับโด่งดังในฮอลลีวูดนะครับตอนนี้ผมต้องการอยากได้นางเอกคนหนึ่งครับซึ่งโอ้ยหน้าตาลักษณะแบบนี้แหละครับที่จะไปเข้ากล้องแล้วก็รับรองเลยครับโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมว้ายแม่ไม่ควอนแขนก็บ่บอก รับรองเลยครับเสื้อผมได้เลยครับดังแน่นอนดังเฮ้ยเก็บเงินดังเด็ดขาดบ่เป็นหยังเฮ้ยเก็บเงินโอ้มันนี่ครับผมจ่ายผมถือโอกาสเองบ่ได้เป็นการดูถูกเลยบ่เป็นหยังครับกันเองครับกันเองบ่เป็นหยังครับเกรงใจครับเกรงใจบ่เป็นหยังครับผมจ่ายเองครับบ่เป็นหยังดอกหน้าผมจ่ายเองผมเปิดสักการะเองครับบ่เป็นหยังผมจัดการเองคุณอยู่เฉยๆก็ได้ครับตามใจครับเอาเงินมาแม่เอามาแม่เช็คตัวนี้น้ำเท่าไหร่ครับ350จุ๊บรับรองคุณดังเด็ดขาดเลยครับไม่ต้องห่วงครับเสื้อผมเลยครับรับรองแน่100%เลยครับแฟนคุณต้องดังระเบิดเป็นนางเอกเรื่องนี้เปิดฉากเรื่องแรกต้องดังเด็ดขาดเลยดังบ่ต้องห่วงครับเรื่องนี้ดังเด็ดขาดสบายใจเฮ้ยเงินโอ้เกินเว้ยเดี๋ยวถอนให้มันกันของแท้เลยมันนี่เสื้อผมบอกครับว่าคุณเข้าบริษัทของผมเนี่ยต้องดังเฮ้ยเงินทอนนั่นน่ะทิปทำทิปโอ้สปอร์ตด้วยขอบใจเอาไปคุยกันข้างนอกดีกว่าไปที่บริษัทผมเลยก็ได้นะจะมาดีค่ะขอบคุณครับขอบคุณมือหนามาใหม่ด้วยครับเด้อข้าจะหัวเมื่อยกินไม่เคยให้ทิปกูด้วยผักเอาตำแต่ว่ามื้อนี้ผมบ่ว่างครับเอาไว้มื้อหน้าจังไปได้บ่ครับได้ครับแน่นอนครับได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมให้น้ำบัตรไว้แล้วติดต่อผมเลยครับเด้อเดี๋ยวกันครับคือจังซี่ครับไม่หยังผมอยากเบิกเงินสำรองก่อนล่วงหน้าจักนิดหน่อยได้บ่ครับสำหรับค่ารถไปหาคุณได้ครับเอาเลยครับเราเรียบร้อยครับลาก่อนนะครับเด้อพอกันมืออื่นครับสบายแล้วแหนมกับหนังฝนตกเปียกบ่ได้บ่เข้าไปเด้หยังสิมารอให้เข้าไปในบ้านบ่แม่นบ้านอันนี้มันเป็นอพาร์ตเมนต์เก็ตเฮาเศร้าได้นอนซัวข้าวฝนเศร้าแล้วก็ไปกันต่อโอ้ยถ้าบ้านนี่เฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เดี๋ยวฟ้าผ่าดอกบ่ต้องย่านดอกฟ้านะเคยไปเด้อย่านะบ่เคยบ่เข้าเด้ไปบ่เข้าไปนะรับรองนอนฝนเศร้าเราจะค่อยไปเดี๋ยวนะครับเขาไม่ต่ออาการปานาบุ้มไปเลยบุ้มโอ้ยอย่าซ่าเข้าไปเลย